ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงขอมาส่งแล้วนะฮะขอเวลาอันบ็อกกันแบบเบามือกันสักนิดนึงออกมาแล้วครับปิกการ์ดแบบ DIY ของเบสผมเองลวดลายอบอริจินคือผมก็หาร้านปิกการ์ดสั่งทำจากในเน็ตครับแล้วก็ส่งแบบให้เขาไปตัดแล้วก็พิมพ์ลายเราก็เลือกลายอยู่นานเหมือนกันว่าจะเอาแบบไหนกันดีนะสุดท้ายก็เลือกลายอบอริจินครับเพราะความชอบส่วนตัวเลยชอบลายชนเผ่าพื้นเมืองออสเตรเลียก็ต้องมีหมีโคอาล่าน่ารักแล้วก็จิงโจ้แบบนี้ครับด้านนี้เป็นส่วนของด้านหลังปิกการ์ดนะฮะเท็กเจอร์ก็จะซากๆละเอียดตามลายพิมพ์แบบนี้ครับวัสดุที่ผมเลือกก็จะเป็นอะคริลิกตัดขึ้นรูปเจาะรูน็อตแล้วก็เก็บรายละเอียดประมาณ1อาทิตย์ครับก่อนอื่นก็ต้องส่งตัวต้นแบบให้เขาไปแกะพิมพ์วัดไซส์ผลออกมาก็จะเท่ากันเดะครับลองเช็ครูน็อตแล้วตรงกันเป๊ะๆเก็บความโค้งมนบริเวณขอบด้วยโอเคแกะกันรอยดูเท็กเจอร์ด้านหน้ากันดีกว่าฮะเขาใช้วิธีแบบ UV Print ครับผมก็ไม่รู้ว่า UV Print คืออะไรก็ขอท่องโลกอินเทอร์เน็ตหาความรู้กันสักนิดนึงหลังจากนั้นก็ขอให้เขาทำ Transparent ด้วยลายก็จะออกมาโปร่งใสเห็นด้านหลังแบบนี้ครับด้านหน้าก็จะเป็นอะคริลิกแบบเรียบเงาสวยเลยโปร่งใสแบบนี้เวลาวางกับตัวบอดี้จะมองทะลุเห็นเป็นแบบนี้เห็นเป็นลายตามแบบด้านหลังแต่ว่าเบสของผมเป็นสีขาวครับเห็นลายชัดแน่นอนก่อนอื่นก็ต้องทำความสะอาดเบสกันซะก่อนแล้วก็ค่อยๆวางอย่างใจเย็นครับขันน็อตเรียบร้อยเห็นสีชัดเจนครับเหมือนไม่โปร่งใสเลยนะฮะ แต่ทำโปร่งใสไว้นิดนึงครับเวลามองข้างๆมันจะดูเหลือบๆใสๆนิดนึงเป็นฟีลลิ่งโดยรวมแล้วงานนี้ถือว่าสวยครับสีคมชัดทางร้านบอกว่าปริ้นแบบนี้สีจะไม่ลอกง่ายก็ต้องดูกันต่อไปฮะใครอยากทำปิกการ์ดในแบบของตัวเองไปใช้บริการกันได้ครับที่เพจ X Gear Triple S Handmade Custom ปิกการ์ดบริการประทับใจช่วยดูแลกันตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึงติดตามการจัดส่งถึงมือครับใส่ปิกการ์ดใหม่แล้วเขาว่าเสียงเบสจะบูสต์ดีขึ้นด้วยนะฮะ จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับของใหม่มาครับฉลอง